สวัสดีครับเทปนี้เราไปคาเรล่าคัพเอเชียที่บุรีรัมย์กันนะเดี๋ยวไปเจอพี่เต้นกับแก๊งเลนไดรฟ์ที่ Amazon นะครับก็เจอเคสแรกเรียบร้อยนะครับมีรถของ Gap เสียอยู่ตรงระหว่างทางโชคดีว่าใกล้บ้านหน่อยก็เลยลากคันใหม่มาแทนนะครับเดี๋ยวไปรอที่ Amazon เจอกันเต้นอูดูโอ Power by Tross Midas Window Film วันนี้เราจะไปที่สนามช้าง International Circuit เพื่อจะไปดู Porsche Carrera Cup Asia งานแข่งรถ Porsche Cup เหมือน One Make Race อะที่มีแต่ Porsche GT3 Carrera Cup Asia Times don't fly too high. Be sure to keep the mountain sight. โอเค อันนี้ก็เป็นรถปุรินะครับนี่รถเรา930จะลองเดินนะ ตอนนี้เรามาพักอยู่ที่อ่างเก็บน้ำชิวๆนี่ก็เป็น GT4 RS รถมาคันนี้เด็ดมากๆนะ997 GTS ใช่ไหมคุณครับคุณหนูครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ดีพี่ผมถ่ายตอนมาพี่ถ่ายปะ โอ้ยให้กูเปลี่ยนเกียร์เถอะ พี่รู้ไหมพี่เหรียญเขามี observation ซึ่งแบบน่าตกใจมาก อะไร รอบนี้เรามา13คัน สีไม่ซ้ำเลย ใช่ นี่กำลังยืนดูอยู่ว่าสีสวยมาก คือมันมี3เขียว แต่ว่าก็คนละเขียวกันหมด ใช่ คือไม่มีซ้ำเลยสักเขียว สีสวยมาก สีสวยมากแล้วสีเขียวไม่ซ้ำเลยสักเขียวไม่น่าเชื่อ ดี๋ยวเราค่อยไปเจาะแต่ว่าสวยมาก ปกติขาวเงินอะไรเงี้ยมันจะซ้ำดำไม่ค่อยซ้ำอ่ะแต่แบบ เนี่ยคันนี้ก็สีม่วงจัดเลยนี่ ultra violet Ultra Violet Purple GT3 RS นะครับนี่ก็มาพักกันอยู่ใต้ร่มเงา เดี๋ยวพาเดินไปดูรถสีตรงนี้สีเทานะครับ สีฟ้า สีส้ม Lava Orange Ruby Stone Green ใส่กรีนนั้นด้วยตีไคล่าทีเคยอนเกรสไ p เดอร์นี่มาทริปนี้ก็เป็นทริปรถใหม่อ่ะคงไม่มีใครดีใจเท่ากับการหยุดพักมากเท่ากับผมนะทริปนี้ตอนท้ายๆโอเคแต่ตอนบอกตรงว่าตามยากแต่ไปได้เรื่อยๆสบายๆ สวัสดีครับ อันนี้เอ็นตู่ดูโออะไร เต้นตู่ครับเต้นตู่ เอ็นตู่ นี่ตู่อยู่นี่ครับตู่ กล้องอันนี้เพิ่งจะหยิบออกมา ตอนขับรถทำไมไม่หยิบมาครับ ผมถ่ายอยู่ครับ มึงเห็นใจกูบ้างนะครับ รอบก็ไม่พอต้องเปลี่ยนเกียร์เลี้ยงเลี้ยวรอบูธเหี้ยอะไรวุ่นวายไปหม ผ ด มว่าเดี๋ยวพี่ขับตามผมดีกว่า ผมไป ผ เรื่อย มจะได้ดูพี่แล้วก็ชะลอความเร็วตามความเร็วพี่ได้ ไม่งั้นมันคนอื่นตามผมก็ไปเรื่อยไง ๆตามไม่ทันอ่ะเหนื่อยเลยพี่เหรอเป็นห่วงพี่เหรอ เป็นห่วงถามตลอดเลยว่า ว่า เล่นตามไม่ทันใครไปไหนอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็เป็นห่วง ใช่เหรอกูเห็นมึงไปกันชิวเลยสัตว์เห็นเท่าไข่มดเลยไกลๆมากไอ้เหี้ย เป็นห่วง จนกูต้องวออะไรป่ะไกลมากวอไม่ถึงไอ้สัตว์ต้องโทร นี่ก็ทิ้งผัวไปนั่งรถใหม่ ก็มันสบายอ่ะ ชัดเจน แก้บอกว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ยนะทิ้งผัวด้วยนะ ไม่ใช่รถอย่างเดียวนะ อย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นกับสาวรัสเซียอย่าล้อเล่นกับสาวรัสเซีย โอ้ยแกงนี้อยู่ด้วยย่างจริงเลย นี่อย่าลืมนวดไหล่นวดบ่า ผมถือให้อ่ะพี่เต้นไปนวดก่อนนะ มาซ้อมนี่มาซ้อม พี่เต้นไปนวดก่อน หลังนวดเมียนวดเมีย ซ้อม คออะไรคอคอนในคอ คอ อะไร สอบไปเลย ครับเราก็มาถึงร้านอาหารแรกแล้วนะครับ ก็ครัวน้ำตกมื้อนี้ถือว่าไม่เลทมาก เทียบกับปกติแล้วนี่
มีผู้ทิ้งสามีนะครับไปนั่งกับเพื่อนซีสามีคือพี่ตี คั นะ น ครับ นี้ค่ะสบายมากเลย992 เนื่องจากพี่ตีขับ 992 นะครับ ชีวิตจึงดี โอเค ไปดูอาหารกัน ร้านนี้เคยไปกินละ เดี๋ยวไปดูกัน เย้ เราหิวแล้ว พร้อมกิน สวยอ่ะที่นี่ ใช่เคยมาแวะกินแล้วทีหนึ่ง อ๋อ น้ำใสมากเลยอ่ะ น้ำใสหรือเย็น เรากินข้าวมื้อแรกเสร็จนะครับ ไปไหนต่ออาร์ต พี่ลมคาเฟ่ครับ โอ้โห ชื่อคุ้น คา คุ้น เฟ่ครับ สวยครับ สวยมากครับ สวยมากฮะนี่วันนี้มีพี่ก้องมาเจอที่นี่นะครับ เอาบ็อกเซอร์ทีมา งานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟหิวกาแฟมากไป พี่เอเราอยู่ไหนพี่ พี่รม ชื่อรมคาเฟ่ รมคาเฟ่ครับ อยู่ในเครือของนี่ครับ อ๋ออยู่ในเครืออยู่ในเครืออยู่ใน บ๊อบครับโรงแรมชื่ออะไรครับ ชื่อมารัสกาครับ อ๋อมาลาสกาได้ข่าวว่าเป็นเต็นท์หรูระดับ 8 ดาว 9 นะครับ โอ้9เยอะกว่าที่กูคิดอีกไอ้9 ดาว โอ้พี่ไกลมากเลย 250 เมตร ใช้เวลา 1 นาที ต่ำของเรานะครับคุณตีนะครับแดกน้ำอะไรเขียวๆครับ อ้าววันนี้ผมขับรถสีได้มา โอสีเขียวโอ้โหวันนี้ไม่มีพังนี่ผมเห็นคุณเหม่อๆเลยนะ สบายบอกว่าเดินชีวิตชิลไม่ต้องเดินกังวลนะ คือ ไม่งั้นทุกครั้งมันแบบว่าต้องกังวลเนี่ยขึ้นไปเดี๋ยวอะไรเสียดีวะ ตอน วันนี้ ไปนั่ง สบาย กิน นะ ข้าวอ่ะ คุณตีนั่งเหม่อเลยเพราะคิดว่างง เอ้ยไอ้เฮียวันนี้รถกูไม่พังเลย ไปแล้วไปแล้ว เพราะสองทริปที่ผ่านมา ปกติเวลาแบบพักกินข้าวอย่างเงี้ยพี่ตีก็จะเอามือถือมากด กดอะไรพี่ กูโทรหาช่าง ตอนนี้ไม่มี อะไรอ่ะ ตอนนี้ไม่มีช่างไม่มีอะไรแม่งถึงก็อ๋อนี่เดี๋ยวต้องขอบคุณก่อน อะไรฮะ คราวที่แล้วเราจบทริปได้นี่ต้องเพราะคุณอู๋นะ ใช่ ถ้าเราไม่แงะ นี่ พัดลม นี่ ถ้าไม่เราไม่แงะพัดลมมาจากเขาเนี่ย ผมไม่ได้ไปต่อนะ ใช่ต้องขอบคุณคุณหนูจริง จ้า ที่อุปถัมภ์พัดลม น้องที่น่ารักขอบใจนะ งง เมื่อกี้ยังด่าเทศาสตร์เทเสียไอ้เหี้ยคนที่ขึ้นได้ว่าเอาของมาฟรีเรื่องน้องที่รักเลยนะ ไม่งงอยู่ลงมาจากเครื่องบินทำไมทุกคนโทรหากูหมดไปทำงานลงมาจากวินปุ๊บ เอ๊ะทำไมทุกคนโทรหากูหมดเลย เรื่องด่วนเรื่องด่วน เรื่องด่วน แก้มไหนเทียบนี้992 991เราไหนสบายกัน มันคนละแบบค่ะ คนละแบบ เพราะว่าหนึ่งมันเป็น GTS อันหนึ่งมันเป็น T โอ้ ตอนนั่งรถกูไม่ได้พูดแบบนี้ มันบอกว่าโคตรสบายเลยเนี่ยจอเจอก็ใหญ่กว่า โอ้โหนี่แม่งคบไม่ได้สักคนรวมถึงเมียกูด้วย สีนี้สวยจริงๆนะน้องสุพลสวยไหมสีแรดๆเหมือนเจ้าของ อัลตร้าไวโอเลต สีแรดเหมือนเจ้าของอ่ะ เจ้าของมาข้างหลังแล้ว อ้าวอยู่นี่เจ้าของ อะไรฮะ ทำไมว่ากันอย่างนี้ฮะ ขอโทษนะฮะโอ้โหแว่นคุณกับรถคุณนี่มันแมทกันนี่ฮะ คือ คุณนี่ดูความแรดของคุณเอคุณธรรมนูญนะฮะ เมื่อกี้คุณธรรมนูญเขาจะขโมยหมอนที่ร้านนี้มาแล้วเพราะบอกสีม่วงเหมือนรองเท้า พี่ เขาให้ พี่จะให้ดีเอารถไปเสยป้ายเขาด้วยเดียวกัน โทษนะคะ เมื่อกี้คุณตีถามว่าที่ปัดน้ำฝนเปิดยังไงคะ อะไรนะครับ เมื่อกี้คุณตีถามว่าที่ปัดน้ำฝนเปิดยังไงคะ มันโอโต้ไอ้ควาย นี่รถเพิ่งเปียกครั้งแรกนะเนี่ย คราวที่แล้วซื้อรถมาเนี่ยเจ้าของเก็บอยู่ต้อง5 ปีไม่โดนฝนเลย โอ้นี่มา มาวันแรกกูก็หวดใส่ฝนเลย อย่าลืมรถสามีบ้างนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปนั่งสิ โอเค แหม พร้อมทิ้งผัวนะครับ คุณแก้ม เฮ้ย หมวกสีเดียวกับรถ เดี๋ยวหน้าโรงแรมนะก็ไปขึ้นนั่งรถอีก โอเค
เคจ้าดีแล้วครับรถเรามันจะได้เงียบแล้วเบา ไปต่อกลับโรงแรมแล้วโรงแรมอีก250 เมตรใกล้ๆเลย เดี๋ยวไปเจอกัน1 นาที สวยอ่ะรถเราสวยไม่รู้นะ ก็วันนี้วันแรกนะครับ เรามาถึงที่พักละแล้วก็ ครับ เป็นแคมปิ้งสไตล์หรู สไตล์เต็นท์แบบ governor camp ฮะ สไตล์แอฟริกา เท่มาก นิด แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ ครับ แอร์มันเย็นมาก ใช่ เรามาดูวิวก่อน เราดูวิวก่อน อย่าเบี้ยว วิวดี อย่าเบี้ยวนะคะ เหมือนเดิมครับ สปอนเซอร์เราไม่มีงานทำไม่มีงานทำแต่เราจะพาสปอนเซอร์เรามาเที่ยวด้วยทุกที่เสมอ คือเรา เอาให้เมคชัวร์ครับว่าโดนทุกทริป สบายดีครับเขาใหญ่ อากาศดีฝนตกนิดๆกำลังสวย เราขับรถไม่เยอะแต่วันนี้คือแบบให้มา enjoy เฮ้ย บรรยากาศ จริงๆ ที่นี่บ้าง เราคิดว่าตอนนี้เราการโรดทริปของเราเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆนะ ใช่ เพราะว่ามันสบายขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราใช้รถใหม่ไง ไม่ เรามารถใหม่ ขับรถวันละแบบ500-600 โลไม่เอาเลย ก็เอาไว้แบบเป็นกรุ๊ปใหญ่แล้วก็เอาวะไปทีเดียวไหม ใช่อย่างนั้น ต้นปีอะไรเงี้ยที่เหลือก็เอาเป็นแบบทริปแบบ ชิวๆ เป็นทริปแบบท่องเที่ยว ใช่ท่องเที่ยว ใครก็อยากมาลองอยู่กันก็เชิญนะครับ ใช่ครับ คุ้มค่ามากๆ ไม่ต้องไปแอฟริกานะ ตั๋วแพง ที่นี่ มาที่นี่แหละ หรือ เฮ้ยถ้าเกิดบอกเต้นอูดูโอหรือวิวไฟเนอร์ได้ส่วนลดไหม เฮ้ยลดดิพี่ เอาไหม ลด เดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้ จัด ให้ ให้ ลด 30%นะ มึงถามเขาก่อน มึงถามเขาก่อน ดูจนจบแล้วจะรู้ว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่ ของ วิวไฟเนอร์ด้วยดูของวิวไฟเนอร์ด้วยเราจะบอก ของวิวไฟเดอร์ก็จะไม่พังมันลดไม่พัง รถไม่พังแต่เขาว่าได้ส่วนลดไม่ใช่ ได้ รถ ส่วน ไม่ ลด พัง ได้ส่วนลดวิวไฟเดอร์ก็จะมีแว่นแบบนี้ แว่นด้วย แบบนี้นี่ขายเดี๋ยวขาย เฮ้ยลืมใส่มา นี่ เฮ้ยมีคนถามหาเยอะนะแว่นเด็กเนี่ย ใช่ สวยดี นะเดี๋ยวว่ามีแว่นเด็ก เออ เลนไดด้วย เฮ้ยเอา เลนไดแว่นเด็กเลนได เฮ้ยเลนได้กำลังจะมีคอลแลบเดี๋ยวมีเสื้อมาคอลแลบ เขาแลบ แบรนด์เจ๋งแต่เราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน แบรนด์เจ๋งครับอย่าลืมติดตาม แบรนด์ ครับ ดัง ติดตามครับ ติดตาม พรุ่งนี้เจอกันใหม่ วันนี้ขอไปกินข้าวพักผ่อน ไปครับ จองที่พักมาลาสก้าเขาใหญ่ภายในเดือนกันยาได้ส่วนลด 30% 10 ท่านแรกเท่านั้น แค่บอกว่ามาจากช่อง Tenster อู Vintage Viewfinder ครับ เช้าเลยเราต้องตื่นเช้านะครับวันนี้ เพราะว่าต้องขับไปสนามบุรีรัมย์ให้ถึงประมาณ 11 โมง แล้วก็จากตรงนี้จากเขาใหญ่เนี่ยไปบุรีรัมย์ก็ยังใช้เวลา 3 ชั่วโมงกว่านะ ก็เลยตื่นเช้าหน่อย แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวเช้าแล้วก็เดินทางไม่รู้คุณอูตื่นยังลุงอีกแล้วกูเป็นพี่พ่อมึงแต่เมื่อไหร่เนี่ย สวัสดีครับพี่ สวัสดีน้องเต้น สวัสดีน้อง ไปไหนเนี่ยตื่นแต่เช้า วันนี้เดี๋ยวเราต้องไปบุรีรัมย์ให้ทันเขาจะมีแทร็กไทม์ให้เซสชั่นให้พวกเราไปขับกัน แล้วก็มันต้องไปเหมือนแบบบรีฟิ้งก่อน นิดนึงก็ต้องไปถึงนู่นให้ได้สัก 10 ครึ่ง 11 โมงไม่เกินก็เลยต้องออกแต่เช้า ไปวันนี้บอกว่าตามแล้วเหนื่อยอ่ะมันเพราะว่าคือเวลาเราขับรถเก่าไปกับรถใหม่อะครับมันจังหวะมันคนละจังหวะกัน คือจังหวะการเบรกการเร่งการเข้าโค้งการเปลี่ยนเลนเนี่ยรถเรามันช้ากว่าเยอะแล้วเนี่ยเวลาเราขับเราไม่สามารถจะขับตามคันข้างหน้า แล้วทำอย่างที่เขาทำได้ เราจะต้องระวังกว่าจังหวะเบรกเราต้องเบรกก่อนเขาแต่บางทีแบบมันมาขับเพลินๆตามๆกันไปอย่างเงี้ยแล้วข้างหน้าเบรกเนี่ยเราอาจจะเบรกไม่ทันนะแต่เขาทันเพราะว่าเบรกเขาดีกว่ารถใหม่กว่านะครับเพราะเราจะต้องแบบใช้ concentration เยอะกว่าเขาเอาจริงๆนะผมว่านะแล้วก็แม้กระทั่งการเข้าโค้งโดยเฉพาะถ้าผมขับ 930 เนี่ยขับไอ้ 91 เทอร์โบรุ่นเก่าเนี่ยแลกมันเยอะมาก
แล้วเนี่ยจังหวะแซงจังหวะเลี้ยวอะครับมันจะต้องเลี้ยงรอบให้อยู่ในรอบที่มันพอดีบูสต์ที่มันจะมาคือถ้ารอบมันต่ำเนี่ยรถมันจะไม่มีแรงเลยแต่พอบูสต์มันมาเนี่ยช้างถีบเลยมันก็เลยจะต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ความแบบเคยชินกับรถพอสมควรนี่ผมก็ไม่ได้ขับรถคันนี้ออกทริปนานแล้วเมื่อเช้าได้ขับทางเคี้ยวๆเล็กๆในเขาใหญ่ตอนเช้าปิดแอร์เปิดหน้าต่างแบบดีมากอ่ะรถวิ่งดีมากนะฮะก็อย่างนี้แหละแต่ก็สนุกดีกลายไปมากลายเป็นรถเก่าอยู่คนเดียวโอเคตอนนี้ก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงตาม GPS จะถึงนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆไปกันตามพี่ตีไปเลยครับ โอเคครับเละหลงเข้ามาในสนามก็ยังหลงถึงแล้วบุรีรัมย์ครับก็เดี๋ยวเราไปเข้า hospitality กันเมื่อกี้เข้ามาก่อนแล้วโอ้ได้ยินเสียงรถซ้อมมาใหญ่ละข้างในถึงช้างสกิดละนะครับเดี๋ยวไปดูกันข้างในไปดูมาถึงแล้วเสียงจะดังนิดนึงนะเพราะว่าเราอยู่ในพิษแต่ตรงนี้จริงไม่ใช่พิษหรอกตรงนี้มันเป็นของPorsche Thailand ที่จะเอารถรุ่นต่างๆมาโชว์แล้วก็มีของพวกของ Porsche ขายนะแล้วก็เดี๋ยวเราลงทะเบียนกันหมดแล้วเดี๋ยวขึ้นไปห้องรับรองชิวๆก่อนแล้ว11 โมงครึ่งลงมา brief safety อะไรสักอย่างเพื่อจะขับในสนามโอเคนี่มีหูฟังให้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วเสียงเครื่องรถขับคามันดังมาก Okay so if you guys ready justทัวร์พิษของขับคานะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างแล้วก็ข้อแตกต่างของรถแต่ละคันคืออะไรบ้างจริงๆแล้วคือไม่มีต่างแค่ทีมกับการเซฟรถที่เหลือเหมือนกันหมดเต้นเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องขับรถกลับด้วย คันนี้ลงสนามครั้งแรกป่ะครับพี่น่าจะครั้งแรกนะถ้าฉันไม่เคยลงสนามเลยอาจจะเคยลงสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่นานมากนี่ก็ลงแท็กอย่างนี้ครั้งแรกป่ะครับพี่ครั้งแรกตอนนี้ก็ลงสนามนะครับจะเป็นขับแบบตามอินสตรัคเตอร์อันนี้มันเป็นเหมือน driver education มากกว่านะครับไม่ใช่แบบเป็นfree track time อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงก็จะรอบแรกก็จะ5 รอบแล้วก็อีกกลุ่มลงไป5 รอบเดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ขับอีกเดี๋ยวจะลองติดกล้องดูแต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วมันเขาจะเริ่มแล้วนะครับก็ได้เท่าไหนเท่านั้นเนาะสนุกจริงๆก็930ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะครบ5 รอบเปล่าลองดู ย่างไก่แล้วครับย่างไก่แล้วครับโอ้ย
กูก็ลงไป2 รอบแล้วก็เลิกเลย เพราะว่าไม่มีสงสารรถหนึ่งไม่มีทางทันแล้วรถกูมันไม่ได้เซ็ตมาแทร็กอะไรสักนิดเลยเป็นแบบมันเป็นทัวริงอ่ะเมื่อกี้แค่ทางตรงไปโค้งแรก108นะกูเบรกเสร็จกูเข้าไปเนี่ยรถกูแม่งแบบไปไม่ไหว ต้องบอกว่าสนามมันไม่ได้เหมาะกับ รถเก่าอะ รถเก่าแล้วอ่ะ ไม่มันได้แต่ว่าต้องแบบ มันเป็น high speed track ต้องเป็นมันไฮสปีดมากแล้วรถเราเลี้ยวแล้วแม่งไม่ไหว เดี๋ยวไม่ได้ ไม่ไหว เราต้องยอม ใช่ก็เลยเดี๋ยวเราต้องขับกลับด้วย ใช่แล้วเราเอาไม่ได้เอารถใหม่ มันนึกแล้วว่ารถพี่ปล่อยควัน รถไอ้นี่ไม่ใช่รถกู ผมนี่รถพี่ปล่อยควัน ใช่รถที่กูเข้ามาเนี่ยเพราะกูกลัวเขาเสียเวลาเพราะว่าแค่รอบซ้อมเขาจะน็อกรอบกูแล้ว ผมไล่จี้ตีดพี่อยู่ อะไรนะ ผมไล่จี้ตูดพี่อ ก็ ยู่ ใช่ไงมันไม่ไหวสนามมันเร็วมากรถกูเลี้ยวนี่แบบเอียงจะ เฮ้ยรถผมมันใช่เลยพี่ เอียงเป็นเรือเลย ถผมมัน ยังไงฮะคุณแก๊ปครับ คิดว่าผ้าเบรกน่าจะหมดครับ เกิดอะไรขึ้นนะฮะไหนบอกอาการหน่อย เหยียบเบรกแล้วพวงมาลัยสั่น แล้วเบรกเฟดป่ะ ลึกนะเบรกค่อนข้างลึกเลยฮะแต่ก็ เฟด แถมันไปจนจบรอบเนี่ยฮะตั้งแต่รอบที่2นะ5 รอบลายเลยหลุดหมดไม่ต้องเล่นอะไรเลยฮะ ไม่ไหวฮะรอบครึ่งก็พอแล้วครับกลัวขับไม่ได้นี่ไม่กล้าสตาร์ทเลยครับน้ำมันหยดติ๋งๆเลยครับ เราถอยไปอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะ นี่ครับต้องรอให้เย็นก่อนเหมือนกันครับ ให้มันเย็นเลยอ่ะเดี๋ยวพยายามเปิดฝากระโปรงไว้ก่อน โอ้ในสนามสุดยอด รอบเดียวจอดเลยครับพี่ซิด อ่ะทำไมอ่ะ เจ้าของแรง ไปไม่ไหวป่ะพี่ เจ้าของแรงกว่ารถ ใจไปรถไม่ไป พี่ซิดลายดีมาก ไปไม่ไหว ต้องเปลี่ยนรถแล้วใช่ แล้วเบรกมันหมดแล้วพี่เบรก ไม่ใช่เขาลายก็ให้ขับตามลาย แล้วมึงก็ไม่ขับตามลายเขาไอ้เหี้ย จริงเหรอ ไม่ขับตามพี่ เฮ้ยรอบแรกผมยังตามพี่อยู่นะแต่รอบ2เบรกแม่งสั่นไปหมดแล้ว ไม่แต่ลายมันไม่คือมึงอะเข้าแบบไม่ได้ เข้า เข้า เร็วไป เขาออกกว้างเนี่ยมันก็ต้องเหวี่ยง มึงก็เลยใช้เบรกเยอะไง ก็นี่ไงไอ้ที่เขาออกขวาออกซ้ายแม่งขับขวา อย่าง มึง นี้ จะไปขับตามเขาทำไม ต้องมาให้พี่สอนหน่อยแล้ว แม่ เนี่ย มึงจะขับตามเขาทำไมถามหน่อยฮะ มึงไปถึงก็ลงไปขับตามใจตัวเอง ใช่แล้วมันมาขับตามเขาทำไมดูดิอ้าวโดน นี่นะครับโดนผู้ใหญ่ลุมนะครับ หน้าจ่อยนะครับ โดนดุ ตี ไอ้เนี่ยบ้าเหอะเขายังไม่ทันจะออกเลยขึ้นรถละดูดิ อะไรไงคุณตีเหรอฮะเนี่ย ใช่ฮะ เอานี่คุณเอารถใครขับครับเนี่ย เดี๋ยวจะลงไปปั่นกับเขาเนี่ยเขาตามกลุ่มสีเหลืองเข้าไป โอเคครับ ครับ นี่รถคุณเดชนะครับ เดี๋ยวลงมาแล้วรีวิวให้ฟังได้นะครับ ได้ครับ นี่นะครับ GT4 RS เลยนะครับคุณตีเดี๋ยวผมก็จะลองขับสักรอบ2 รอบเหมือนกัน นี่เป็นเทคนิคพิเศษนะครับในการทำรถคือเอารถที่ยังไม่ได้ซ่อมเนี่ยมาออกทริปแล้วก็ลงสนามนะครับเพราะว่าถ้ารถเป็นอะไรไปเนี่ยจะมีทีมเซอร์วิสซ่อมให้เดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องรอคิวใช่ไหมครับ นี่ผมก็ไม่ตั้งใจฮะแต่เผื่อว่าพี่เต้นกับพี่ตีเขาสอนมาตลอดทีเลยฮะ ที่บอก ผมเห็นทุกที ข้อ เลย ดี อ่ะ เนี่ยไม่ได้ต่อคิว แต่ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โหช่าง AS เลยนี่ทีมแข่งเลยนะ นี่ ก็เรียนรู้ทางลัดอ่ะพี่ ขอโทษดูนิดนึงครับมีพี่แมนคอยดูครับมีช่างทีมรถแข่ง AS อยู่ครับนี่มันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ อันนี้เขาลึกล้ำกว่านะ ใช่ นี่ขั้นกว่าแล้วนะ ยิ่งสุดยอดมากเนี่ย มาด้วยกันยิ่งลึกล้ำเข้าไปเนี่ย เสียวกายนะพี่ผมแทนที่จะได้ขับสนุกเนี่ย โอ้โหน่ารักมากๆอ่ะ ใช่ต้องน่ารักขอบคุณทีม ขอบคุณเลยครับ พี่แมนมากเลย จัดงานดี ดูครับโอ้โหนี่ first class ครับ AS ครับ น่ารักมากเลยครับ AS แบบเซอร์วิสจริงๆอ่ะสุดยอดมากๆ เฮ้ยถ้ามี track day experience อีกทีนี่ต้องมานะ ได้ เพราะว่า แต่ว่า มาเอาไม่มาดูดิมันมาแล้วแบบรู้ว่าโอเคเรารอดไงถูก ใช่ ป่ะ ใช่จริงแล้วเราก็ไม่รู้ว่ารถเรามันสภาพมันมีอะไรที่มัน เพราะนี่ บกพร่องอยู่ คัน นะ นี้คุณก็เพิ่งซื้อมาไม่นานถูกไหม ใช่ครับใช่ แต่ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ ก่อนมาเราก็เปลี่ยนอะไรเท่าที่จำเป็นไปแล้วแล้วก็ เท่าที่รู้ ไม่เท่าที่คิดว่ามันโอเคมันจำเป็น แต่นี่ก็คือแบบ
เข้าคลาสนะฮะคลาสเต้นตีลิ นี่ผมประทับใจครับ ผมประทับใจจริงๆดูดิทีมงานแบบซ่อมทำให้เลยตรงเนี้ยนี่ไม่ได้ทำให้ลงนะทำให้กลับบ้าน ผมขอเขาบอกอยากจะลงกับอีกรอบนึงฮะแต่ผมสงสัยคงไม่ทันแล้วล่ะ กลับบ้านเลยฮะผมว่าครับ แต่น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ ใช่ ยังไงนะพี่ ดูหนู เขาเปลี่ยนผ้าเบรกกัน คันนี้เขาล้ำเลิศกว่าเราแล้วเขาเอารถยังไม่ได้ทำมาลงสนามเพื่อจะให้ทีม ทำเท่าที่จำเป็น ที ไป ม แล้ว รถแข่ง AS Service ให้นะเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยคุณดู ทำแล้วแต่ว่าทำแบบ น่ารัก ไม่คิด มาก ว่ามันไม่พอ นะไม่อย่างนี้กิจกรรมอย่างเงี้ยมันก็ถ้ามามันก็โอเคไงเรามั่นใจว่าเรารถเรากลับได้แน่เพราะมีคนดูแลใช่ไหมครับคุณหนู ถ้าเกิดว่าผมไปแทร็กเองเนี่ยยกกลับเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยมันเป็นอะไร แล้วรถคุณโอเคไหมฮะเห็นตะบี้ตะบันขย้ำขยีเขาเหลือเกิน รถผมเบรกเซรามิกไม่มีปัญหาครับ อย่างอื่นนะครับไม่มี สบาย เลยสบาย ชิวปลิว นี่นะครับคุณปีเตอร์มาดูเลยนะครับ Thank you very much the service team is so โอ้ยสุดยอดจริง นี่มันลูกศิษย์คุณภูรินี่นะ ใช่ ซ่อมรถในทริปนี่มันลูกศิษย์คุณภูรินี่นะ ถูกต้อง ซ่อมรถในทริปเนี่ย สุดยอดมาก เรียนมาจากภูริได้อย่างดีมาก มีทุกทริป เรียนทั้งภูริด้วย ทั้งพี่ตีด้วย พี่เต้นด้วย เฮ้ย เอ กู อ ไม่เกี่ยว ภาษา นะ มันก็ซ่อมในทริป กูไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยอยากนะจริงๆฮะ เมื่อกี้พี่แมนเพิ่งดูรถพี่เพิ่งปิดฝากระโปรงไปเมื่อกี้ เอ้าแล้วพี่ควรจะถ่ายตัวเองด้วยนะเนี่ย พี่แมนบอกว่ารถพี่เต้นยังพอกลับบ้านได้อยู่ แต่อย่าเอาลงอีกเลยครับเทอร์โบน่าจะไปแล้วเดี๋ยวเราทำอะไรอู๋เดี๋ยวมีอะไรครับ โปรแกรมต่อไป ดูเข้าแข่งคาเรล่าเอเชีย โอเคเดี๋ยวเราไปดูบนห้ คา อง เร แอ ล่า ร์ ครับเอเชีย ดูบนห้องแอร์ Hickory dock, back from the dead is a miracle doc. They counting me out, moment of truth, counting it down. Underdog story was down for the count. Back on my feet, back with a mic, back on a beat, back with a family that bang in the streets. The game on lock, I stand with a key. Standing my ground, I am planning to flee. Standing my ground, I am planting my feet. Taking a stand, erasing my destiny, shaking his hand. Flipping the script, changing the plans. Off to the top and I'm taking the fans. Making them jump, making them dance, making them jump, making them dance. We about to change the game. We out here taking names. Let our voices rise. Let them reach the sky. We about to change the game. นี่ใส่เบาะโอ้นี่เอาเท้ายันมานี่ไว้ดัดหลานรักไปคนแรกยางลื่นๆเลยลื่นๆนี่คือกองเชียร์หรืออะไรฮะเนี่ยพวกคุณนะเนี่ย เชียร์กับแช่ง บอกว่าให้อ้วกจะได้ชุดกลับบ้าน นะนี่ให้ถ่ายวิดีโอให้หลานด้วยไปเดินไปดิเดินตามไปดิตีมันถ่ายให้ลูกหน่อยเป็นไงฮะ ไม่ สมหวังนะ ลงมาเดี๋ยวแม่งร้องพ่อซื้อทีวีสามรวยเลยกูเนี่ย นะลงมาพ่อซื้อ GT3 เลยเหรอ แย่เลยโอ้ยนี่แม่งนักแข่งระดับเลอมังเลยนะมึงชนะเลอมังมันเว้ยเป็นนักแข่งทีมปอร์เช่ ชื่ออะไรนะ ชื่อซาชาเป็นไงลูก สุดยอดมาก เหรอยอดมากเลยเหรอ ดีใจด้วย เดี๋ยวลุงเอซื้อให้คันหนึ่งลูก ตังค์เดี๋ยวพ่อยืมตังค์ลงไปซื้อรถให้หนูอย่าร้องเอาทีวีสามนะ เอา GT4 พี่เต้นวันสุดท้ายแล้วกลับ วันสุดท้ายแล้วกลับ ก็เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแล้วเราก็จะไปทางโคราชเห็นบุรีบอกเราก็ขับตาม อ้อมนิดนึงสักครึ่งชั่วโมงแต่ว่าทางสวยกว่าเพราะขามาเมื่อกี้ตอนมาเรารีบมาเราก็มาทางตรงอย่างเดียว ใช่ มันก็ไม่หนุกโอเค เดี๋ยวไปลองดู โเคไปเมื่อเช้านี้ตอนเติมน้ำมันนะก็สังเกตอยู่ว่าเครื่องมันร้อนแล้วแต่ระดับน้ำมันมันไม่ขึ้นน้ำมันเครื่อง ดีที่ก่อนออกมาเนี่ยผมซื้อน้ำมันเครื่องติดไว้อยู่แล้วนะเพราะรู้อยู่แล้วว่าไอ้เครื่อง 930 ไอ้เทอร์โบเนี่ยมันเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะกินน้ำมันเครื่องด้วย แล้วก็ต้องบอกตรงว่าเครื่องรถผมมันก็ยังมีซึมๆอยู่บ้างเป็นบางจุด ก็เลยซื้อ4ลิตรไว้ข้างหน้าถังใหญ่เลย
แล้วก็กลวยด้วยนะฮะไว้หน้ารถแล้วสุดท้ายก็ได้ใช้จริงๆเพราะว่าเมื่อวานนี้ลงแทร็กไปแล้วเนี่ยพอกลับขึ้นมาเนี่ยพอรถสตาร์ทแล้วควันมันออกมาเยอะมากคิดว่าน่าจะมีอะไรที่น้ำมันซึมเข้าไปเช่นอาจจะเป็นซีลเทอร์โบหรืออะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็พอลงสนามช้างเนี่ยซึ่งเป็นสนามที่โหดกว่ารถมากเนี่ยเมื่อกี้ขับมาเหมือนน้ำมันเครื่องมันพร่องก็เลยแวะเติมพอดีก็โอเคหลังจากแวะเติมน้ำมันเครื่องให้พี่เต้นนะครับพี่เต้นก็พยายามจะทำวีล็อกของเขานะว่าเขาทำรถยังไงนู่นนี่นั่นเชื่อเหลือเกินว่าต้องนินทาผมเล็กน้อยเพราะเมื่อกี้พูดไปแล้วกับปิดวอลหนีตอนนี้ยังปิดวอลอยู่สู้กูไม่ได้ สำหรับทริปนี้เราต้องขอบคุณ AAS Auto Group Porsche Thailand Carrera Cup Asia ที่พาเรามาพบประสบการณ์ขับรถในสนามแข่งสนุกๆแบบนี้ขอบคุณครับ นี่คุณอู๋ถ่ายปิดเลยอู๋เสียง ตอนนี้เรากลับคันสุดท้ายแล้วนะครับเรากำลังเติมน้ำมันจะกลับบ้านแล้วนี่ปั๊มสุดท้ายพี่เต้นก็จะต้องถ่ายกล้องผมก็จะเปิดเสียงให้มันเข้าไปในวอลเขาให้มันเข้าไปในกล้องเขาด้วยเหมือนนั่งอยู่ด้วยกันยิ้มฟันขาวลุงเจอกันกรุงเทพไปแล้วบ๊ายบาย